วันนี้ก็มีผู้ปกครองนะคะเดินทางมาจากสิงห์บุรีเนาะมารับน้องกับสิงห์บุรีนะคะเป็นน้องตัวเมียนะคะลูกสปิตตัวเมียนะคะเชือกสีแดงน้ำเงินนะคะน่ารักมากเลยค่ะเนาะตัวกลมๆนะคะกำลังขี้เล่นเลยค่ะเนาะขี้ประจบมากค่ะตัวนี้เนาะเอาใจผู้ปกครองมากน้องก็ถูกใจมากนะคะน้องก็ถ่ายรูปกันก่อนกลับนะคะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะเดินทางกลับปลอดภัยค่ะ